สำนักข่าวรอยเตอร์รายงานว่านายเหลียงหวนเจียโฆษกสำนักกิจการจีนแผ่นดินใหญ่ของไต้หวันออกมาแถลงข่าวเตือนชาวไต้หวันให้หลีกเลี่ยงการเดินทางไปจีนแผ่นดินใหญ่ถ้าไม่มีความจำเป็นนอกจากนี้คำเตือนก็ยังรวมไปถึงฮ่องกงและมาเก๊าซึ่งเป็นดินแดนในปกครองของจีนเป็นระดับสีส้มเริ่มมีผลตั้งแต่วันที่27มิถุนายนนี้ผู้สื่อข่าวถามว่าจีนจะพยายามขอให้ประเทศอื่นๆส่งตัวชาวไต้หวันในต่างแดนที่ถูกกล่าวหาคดีแบ่งแยกดินแดนไปยังจีนหรือไม่นายเหลียงบอกว่าคดีแบ่งแยกดินแดนเป็นอาชญากรรมทางการเมืองและเชื่อว่าประเทศที่พัฒนาแล้วจะไม่ให้ความร่วมมือตามคำร้องขอของจีนแต่อย่างไรก็ตามไม่อาจตัดความเป็นไปได้ที่บางประเทศอาจให้ความร่วมมือกับจีนจึงขอเตือนให้ประชาชนระมัดระวังเรื่องนี้ด้วยนอกจากนี้นายเหลียงยังบอกด้วยว่าจีนไม่มีอำนาจการบังคับใช้กฎหมายเหนือดินแดนไต้หวันกฎหมายและข้อบังคับใดๆของจีนไม่มีผลผูกมัดต่อประชาชนไต้หวันนายเหลียงกล่าวว่านอกเหนือจากกฎหมายความมั่นคงแห่งชาติแล้วการกำหนดแนวทางลงโทษคนไต้หวันยังเป็นภัยต่อสวัสดิภาพคนไต้หวันเพิ่มอีกพร้อมกล่าวว่าคำเตือนให้หลีกเลี่ยงไปจีนไม่ได้เป็นการแบนหรือตอบโต้จีนแต่เป็นการปกป้องชาวไต้หวันและลดความเสี่ยงที่ไม่จำเป็นล่าสุดจีนยังไม่ได้ออกมาแสดงความเห็นต่อคำประกาศของไต้หวันแต่เมื่อวานนี้เจ้าหน้าที่จีนออกมากล่าวว่าแนวปฏิบัติดังกล่าวมุ่งเป้าไปที่คนกลุ่มเล็กๆที่เรียกร้องเอกราชไต้หวันหรือมักออกมาพูดหรือแสดงพฤติกรรมดังกล่าวเท่านั้นทางนี้เมื่อสัปดาห์ที่แล้วจีนได้ประกาศแนวปฏิบัติทางกฎหมายใหม่โดยขู่ที่จะประหารชีวิตผู้สนับสนุนการแบ่งแยกดินแดนเพื่อเอกราชของไต้หวันในกรณีที่ร้ายแรงที่สุดความเคลื่อนไหวดังกล่าวส่งผลให้บรรยากาศในช่องแคบไต้หวันยิ่งตึงเครียดมากขึ้นและเรียกเสียงประณามจากประธานาธิบดีไล่ชิงเต๋อของไต้หวันและชาติพันธมิตรอย่างสหรัฐอเมริกาในทันทีโดยเมื่อวันที่25มิถุนายนที่ผ่านมาไล่ชิงเต๋อกล่าวว่าเขาต้องการย้ำว่าประชาธิปไตยไม่ใช่แหล่งที่มาของอาชญากรรมระบอบเผด็จการคืออาชญากรรมและจีนไม่มีสิทธิ์ลงโทษประชาชนไต้หวันเพียงเพราะสิ่งที่พวกเขาสนับสนุนจีนไม่มีสิทธิ์ดำเนินคดีข้ามพรมแดนต่อชาวไต้หวันพร้อมเตือนว่าความสัมพันธ์ระหว่างทั้งสองฝ่ายจะแปลกแยกมากขึ้นเรื่อยๆหากจีนไม่ยอมรับการดำรงอยู่ของสาธารณรัฐจีนซึ่งเป็นชื่อทางการของไต้หวันและดำเนินการแลกเปลี่ยนและเจรจากับรัฐบาลที่ได้รับการเลือกตั้งตามระบอบประชาธิปไตยและถูกต้องตามกฎหมายของไต้หวันนี่เป็นวิธีที่ถูกต้องในการส่งเสริมความเป็นอยู่ที่ดีของผู้คนทั้งสองฝ่ายส่วนสหรัฐก็ออกมาวิพากษ์วิจารณ์จีนเช่นกันแมทธิวมิลเลอร์โฆษกกระทรวงการต่างประเทศกล่าวประณามถ้อยคำและการกระทำที่มีความรุนแรงของเจ้าหน้าที่จีนและเรียกร้องให้จีนอดทนอดกลั้นต่อไปโดยไม่เปลี่ยนแปลงสถานะที่เป็นอยู่จีนได้ยกเลิกการสื่อสารระดับสูงกับไต้หวันนับตั้งแต่ปี59หลังประธานาธิบดีไช่อิงเหวินจากพรรคประชาธิปไตยก้าวหน้าที่สนับสนุนการแยกตัวเป็นอิสระขึ้นสู่อำนาจและตามมาด้วยการสืบทอดตำแหน่งของนายไล่ชิงเต๋อซึ่งถูกจีนตราหน้าว่าเป็นผู้แบ่งแยกดินแดนที่เป็นอันตรายและประนามสุนทรพจน์ในงานสาบานตนของไล่ชิงเต๋อที่ยืนหยัดแยกตัวเป็นอิสระในระหว่างการกล่าวสุนทรพจน์นั้นไล่ชิงเต๋อส่งสัญญาณว่าพร้อมเปิดกว้างที่จะกลับมาเจรจากับจีนอีกครั้งแต่จีนปฏิเสธอีกทั้งจีนยังคงส่งเรือและเครื่องบินรบบินรอบเกาะเป็นประจำซึ่งกองทัพไต้หวันกล่าวเมื่อวันจันทร์ว่ามีการตรวจพบเครื่องบินรบของจีน23ลำและเรือรบ7ลำในช่วงเวลา24ชั่วโมงที่ผ่านมาอีกด้วยมาร่วมสนับสนุนท็อปนิวส์นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับขอบคุณครับ